สวัสดีครับอยู่กับพวกเรานะครับบริษัท Isaac Engineering จำกัดนะครับวันนี้นะครับทางบริษัทเรานะครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับเป็นชุดเครื่องขยายสัญญาณนะครับเสียงกระดิ่งโทรศัพท์นะครับมีชื่อว่าชุด Link Max R นะครับซึ่งสามารถนำไปติดตั้งกับโทรศัพท์อนาล็อกนะครับเพื่อขยายสัญญาณเสียงกระดิ่งให้ดังขึ้นครับเดี๋ยวเราไปดูภายในชุดกันนะครับว่าชุด Link Max R นะครับจะมีสินค้าอะไรมาให้บ้างนะครับอย่างแรกนะครับจะเป็นสาย RJ11 นะครับมีมาให้ด้วยกัน1เส้นนะครับ2ครับจะเป็นกล่องแปลงสัญญาณเสียงกระดิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวกล่องเลยนะครับด้านบนนะครับจะมีเป็นไฟแสดงสถานะนะครับการที่มีสายโทรเข้ามานะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะเป็นพอร์ต RJ11 มีมาให้ด้วยกัน2พอร์ตนะครับเอาไว้เสียบกับสายสัญญาณโทรศัพท์นะครับในส่วนของสายไฟนะครับเส้นสีดำนะครับจะเป็นเอาไว้สำหรับเสียบปลั๊กไฟเพื่อใช้งานนะครับในส่วนของสายสีขาวนะครับจะเป็นหัวแปลงเข้ากับสัญญาณกระดิ่งนั่นเองนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับในตัว Link Max R นะครับจะเป็นกระดิ่งซึ่งตัวกระดิ่งนะครับจะมีขนาดที่3นิ้วนะครับรองรับไฟนะครับ220โวลต์นะครับรูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีเป็นสายไฟนะครับเอาไว้แปลงเข้ากับสัญญาณกระดิ่งเมื่อสักครู่นี้ครับที่กล่องแปลงสัญญาณนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อใช้งานกันเลยนะครับมาดูที่วิธีการต่อใช้งานครับซึ่งในที่นี้ครับเราจะนำโทรศัพท์ระบบอนาล็อกนะครับเป็นแบบไร้สายนะครับเป็นรุ่นนะครับกิกะเซตนะครับ A450 นะครับมาทดสอบในครั้งนี้นะครับการต่ออย่างแรกนะครับให้เราต่อกระดิ่งเข้ากับตัวแปลงกระดิ่งก่อนนะครับโอเคครับเมื่อเราต่อกับกระดิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับให้เรานำตัวสายสัญญาณโทรศัพท์นะครับมาเสียบเข้าที่ช่องพอร์ตใดก็ได้ครับในตัวกล่องแปลงสัญญาณนะครับเพียงเท่านี้ครับสายสัญญาณโทรศัพท์นะครับก็จะมาอยู่ในตัวกล่องนี้แล้วนะครับต่อมานะครับให้นำสาย RJ11 นะครับที่แถมมาให้1เส้นนะครับมาเสียบเข้าที่อีกพอร์ตหนึ่งที่ยังว่างอยู่นะครับปลายสายนะครับก็จะเสียบเข้าตัวเครื่องโทรศัพท์อนาล็อกของเรานั่นเองนะครับโอเคครับจากนั้นครับเราก็นำปลั๊กไฟนะครับไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปทดสอบความดังของเสียงกระดิ่งกันเลยนะครับ
ในส่วนของการวัดความดังของเสียงกระดิ่งนะครับเราจะมีเครื่องมือเข้ามาช่วยนะครับเป็นเครื่องวัดความดังเสียงนะครับซึ่งจะมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับเราจะปรับค่าไว้ที่แม็กนะครับเพื่อจับเสียงที่ดังที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการถอเลยนะครับก็ในระหว่างที่มีเสียงโทรเข้าครับตัวกล่องก็จะกระพริบตามโทนด้วยนะครับค่าที่ได้นะครับก็จะเป็น101.9ครับหรือก็คือ102นั่นเองนะครับก็จะมีเสียงดังมากกว่าหน่วยมาตรฐานครับ100ครับที่อยู่ค่าในโรงงานครับก็แปลว่าเมื่อเรานำไปติดตั้งจริงนะครับก็ยังมีเสียงดังขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถแยกเสียงกระดิ่งได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจในสินค้าชุดนี้นะครับ Link Max R นะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับทางเรายินดีให้บริการนะครับวันนี้นะครับทางเราครับบริษัท Isaac Engineering จำกัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ